เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายชาวศรีวิไลมาพบกับท่านทั้งหลายในการสวดมนต์หย่าชีวิตวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของปีพุทธศักราช 2564 เป็นวันที่2 มกราคมพุทธศักราช 2564 นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังโดยเอาข้อความที่ครูบาอาจารย์ได้รจนาเอาไว้เอามาเทียบเอามาเคียงคำของครูบาอาจารย์ที่อธิบายพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาซึ่งท่านเทียบเคียงไว้เอามาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันหรือว่าคัมภีร์เนติปกรณ์คัมภีร์นำสู่สัจธรรมซึ่งมีหาระ16นัยยะ5บทมูล18ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ท่านพระมหากัจจายนะได้รจนาเอาไว้แล้วสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรสวดรัตนสูตรสวดอิติปิโสถอยหลังอิติปิโส8ทิศยันเกราะเพชรสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรถอยหลังแล้วไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์คาถามหาจักรพรรดิมงคลโสรสต่ออายุเทวดาแล้วก็ไหว้พระบรมสารีริกธาตุด้วยมงกุฎพุทธเจ้าเนี่ยนำมาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันได้เรียนรู้กันแต่ละคำแต่ละความหมายมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยมีประโยชน์ทั้งนั้นท่านทั้งหลายเมื่อได้ฟังก็จะได้ระลึกถึงพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าเจริญสติอันหมายถึงสติปัฏฐานได้เจริญอริยมรรคได้เจริญสมปัฏฐาน4ได้เพราะว่าเราได้ฟังได้เรียนแล้วก็เกิดการปฏิบัติขึ้นนั่นแหละคือผลของการเรียนการศึกษาทำให้เกิดการปฏิบัติและผลก็เกิดเกี่ยวกับการปฏิบัติอีกกลายเป็นมรรคเป็นผลที่เราควรจะได้เมื่อเราเกิดมาพบพุทธศาสนาอันดีเยี่ยมเช่นนี้เรียกว่าได้อยู่ในประเทศอันเหมาะสมนั่นเองวันนี้มาพบกับท่านทั้งหลายวันที่2 มกราคมพุทธศักราช 2564แล้วแวบเดียวล่วงไปวันหนึ่งแล้วนี่วันที่2แล้วของเดือนแรกของปีพุทธศักราช 2564อย่างที่บอกท่านทั้งหลายนั่นแหละอย่าประมาทกันปีนี้นี่อะไรต่างๆจะย้อนมาหนักขึ้นให้เราหมั่นสวดมนต์สมาทานศีลไหว้พระเพื่อความปลอดภัยของเรามาดูข้อความในเนติปกรณ์นำสู่สัจธรรมต่อจากเมื่อวานนี้ต่อจากเมื่อวันที่31อยู่ในลักขณหาระ
คือการกำจัดความไม่รู้ความสงสัยความวิปลาสในสัตธรรมด้วยลักขณะหาระนะลักษณะหมายถึงว่าเมื่อพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอันลักษณะหนึ่งธรรมที่มีลักษณะเดียวกันก็จะมาด้วยนะเช่นแสดงสติเป็นไปในกายสติเป็นไปในเวทนาสติเป็นไปในจิตสติเป็นไปในธรรมก็เป็นอันพระพุทธองค์แสดงด้วยเพราะมีลักษณะเป็นอันเดียวกันคืออินทรีย์สี่เหมือนกันอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังอาตาปีก็คือตัววิริยินทรีย์สัมปชาโนคือปัญญินทรีย์สติมาคือสตินทรีย์วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังคือสมาธินทรีย์ก็คืออินทรีย์สี่ไม่ว่าจะเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็จะมีอย่างนี้เหมือนกันนะเราเพิ่งสังเกตเนาะกาเยกายานุปัสสีวิหรติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังเวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหรติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังจิตเตจิตตานุปัสสีวิหรติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังเนี่ยมาเหมือนกันนะถ้าบอกนี้นะเมื่อสติปัฏฐานทั้งหลายสี่อันบุคคลเจริญอยู่สัมมัปปทานทั้งหลายสี่ย่อมถึงการบริบูรณ์แห่งภาวนาเมื่อสัมมัปปทานทั้งหลายสี่อันบุคคลเจริญอยู่อิทธิบาททั้งหลายสี่ก็ถึงความบริบูรณ์แห่งภาวนาเมื่ออิทธิบาททั้งหลายสี่อันบุคคลเจริญอยู่อินทรีย์ห้าย่อมถึงความบริบูรณ์แห่งภาวนาเมื่ออินทรีย์ทั้งหลายห้าอันบุคคลเจริญอยู่ภาละทั้งหลายห้าย่อมถึงความบริบูรณ์แห่งภาวนาเมื่อภาละทั้งหลายห้าอันบุคคลเจริญอยู่โพชฌงค์ทั้งหลายเจ็ดย่อมถึงความบริบูรณ์แห่งภาวนาเมื่อโพชฌงค์ทั้งหลายเจ็ดอันบุคคลเจริญอยู่อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดย่อมถึงความบริบูรณ์แห่งภาวนาโพธิปัจจยธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองย่อมถึงความบริบูรณ์แห่งภาวนาถามว่าเพราะเหตุอะไรวิสัชนาว่าเพราะว่าโพธิปัจจยธรรมทำอันให้ถึงความตรัสรู้ทั้งหลายทั้งปวงมีลักษณะเป็นอันเดียวกันโดยลักษณะคือนำออกธรรมทั้งหลายที่เป็นฝักใฝ่แห่งการตรัสรู้ให้ถึงความตรัสรู้ทั้งปวงเหล่านั้นย่อมถึงความบริบูรณ์แห่งภาวนาเพราะความมีลักษณะเดียวกันแม้อกุศลทั้งหลายแม้อกุศลและธรรมทั้งหลายก็อย่างนั้นย่อมถึงความละไปตั้งอยู่ไม่ได้เพราะลักษณะเดียวกันเมื่อสติปัฏฐานสี่อันบุคคลเจริญอยู่วิปลาสทั้งหลายก็จะถูกละไปอาหารสี่ของบุคคลทั้งหลายของบุคคลนั้นก็จะย่อมถึงความกำหนดรู้จะไม่มีความยึดมั่นด้วยอุปาทานจะไม่ประกอบด้วยโยคะจะพ้นจากเครื่องร้อยรัดขันธะไม่มีอาสวะ
โดยอาสวะทั้งหลาย ข้ามพ้นจากโอคะเป็นผู้ไม่มีเหลานะโดยเหลาทั้งหลายและวิญญาณทิฏฐิของบุคคลนั้นย่อมถึงการกำหนดรู้ย่อมไม่ถึงอาคาติเพราะการถึงอาคติทั้งหลายอกุศลธรรมแม้อกุศลธรรมทั้งหลายย่อมถึงการละย่อมถึงการตั้งอยู่ไม่ได้อย่างนี้นี่คือเอาเท่านี้ก่อนวันนี้นะสำหรับลักขณหาระให้ทุกท่านได้ฟังกันนี่คือข้อความในคัมภีร์เนติปกรณ์เนาะต่อไปเรามาสวดธรรมจักรกันแล้วได้เวลาแล้วสัมมันตาจักกวาเลสุอัตราขัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจารุเปคิริสิกราตะเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตารุวนะกหเนเขวัตทุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชละทาลาวิสเมยักขคันตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทวุเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปะทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปะทันตาธรรมัสสวนกาโลอะยัมปะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิมุนินทวะทานัมโพชะคัพพะสัมภวะสุนทรีสารนังปานินังวานีไมหังปีนายตัมมานันติอนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมปุญจิตวาตาทาคโตปะธรรมังยังเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรังสัมมาเทวะปวัตเตนโตโลเกอปฏิวัติยังยันทักขาตาอุปวันตาปฏิจัมมัจจิมาจตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนังเทสิตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนังนาเมนาวิสุทธังสุตตังธรรมจักกัปปวัตนังวยาการณปาเทนะสังคีตันตัมภานามาเสเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภักขวาภารานสิยังวิหารติอินสิปัตตเนมิกทาเยตันราโคภักขวาปัญจวัคคีเย
ภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัปปจิเตนานาเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปทุจจนิโกหานาริโยหานัตตาสันหิโตโยจายังอาดกิลมัทานุโยโคทุกโคหานาริโยหานัตตาสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมามัตจิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักกุการณีญาณการณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวัตตติกะตัมมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวัตตติอีทังอายัมเหวะอาริโยอัตถังกิโกมัคโคสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวัตตติอีทังโคปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขาพยาติปิทุกโคมารณัมปิทุกขังโสกปาริเทวทุกขโทมานัสสุปายาสหปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปปโยโคทุกโคยัมปิชังนาลปปิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอีทังโคปานาภิกขเวทุกขสมุทัยโยหาริยสัจจังยายังตันหาโปนบปวิกานันทิราคะสหคตาตัตราภินันตินีสยทิทางกามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอีทังโคปานาภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตันหายะอาเสสวิราคะนิโรโทจาโคปฏินิพสักโคมุตติอนาลโยอีทังโคปานาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายัมเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ
อาโลโกอุทปาทิตังโคปนิตังทุกขังอริยสัจจังปาริญญายันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิปัญญาอุตปาญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจังคุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิ
ญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวบุพเพอนันุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจโตสุหริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสันสมณพรหมนิยาปัจจายสเทวมนุษย์สหยอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสันสมณพรหมนิยาปัจจายสเทวมนุษย์สหยอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจปนเมตัสสนังอุตปาทิอากุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตติธานิปุณัพพโวติอิธรรมโวจะภควตาอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัตสมินจะปนวยาการนัตสมิงพันยามาเนอายสมโตโกนทันยัสสวิรชังวีตมลังธรรมจักขุงอุตปาทิยังกินจิตสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติภวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัตตมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารานะสิยังอิสิปตันเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังภวัตติตังอปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมินติภูมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมานารติเทวาสัตตมนุษสาเวสุงนิมมานารตินังเทวานังสัตตังสุตวาปารานิมิตสวัตติเทวาสัตตมนุษสาเวสุงปารานิมิตสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปาริสัชชาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงพระมปาริสัชชานังเทวานังสัตถังตัวพระมปาโรหิตาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงพระมปาโรหิตานังเทวานังสัตถังตัวมหาพระมาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสัตถังตัวปริตาภาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัตถังตัวอัปปมานาภาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัตถังตัวอาภัสราเทวาสัตตมนุษสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัตถังตัวป
ริตสุภาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัตถังตัวอัปปมาณสุภาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัตถังตัวสุภกินนากาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงสุภกินนากานังเทวานังสัตถังตัวเวหปาลาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงเวหปาลานังเทวานังสัตถังตัวอวิหาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัตถังตัวอาตปาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงอาตปานังเทวานังสัตถังตัวสุทัสสาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัตถังตัวสุทัสสีเทวาสัตตมนุษสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัตถังตัวอากนิตกาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงเอตัมปะกวตาปาราณสียังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปาติวัตติยังสัมมาเนนวาปรมาเนนวาเทเวนวามาเรนวาปรมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะกาเนนะเตนะมุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทธวภุคชิอายัญญาตาสสะสีโลกาธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหเสียธิกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาตโกภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสุตโภโกนตัญโยอัญญาสุตโภโกนตัญโยติอิติทังอายสมโตโกนตัญญจัญญาโกนตัญโยตาเววนามังอโหสีติต่อไปเป็นรัตนสูตรนะยานิตาภูตานิสมาคาตานิบุมมานิวายานิปันตลิเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตัวโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัดสมัยภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโรธามานุสิยาปชายภูเตสุภาลังกตพัตติกายทิวาจรัตโตจารันติเยบาลิงตัดสมาหินเนรักคาถาอัปปมัตตายังกินชีวิตตังหิตวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปานีตังนาโนสมังอติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมาตังปานีตังยาทัจจคาสักยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิธรรมปิธรรมเมระตันังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเศโธปาริวันนายีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนาวิจติอิธรรมปิธรรมเมระตันังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาตัสตังปัสสัทธาจัตตาริเหตานิยุคานิหุนติเตทักขินยาสุกตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปาลานิอิธรรมปิสังเขระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยสุปยุตตามานาสาทันเหนะนิกามิโนโคตมาสาสนามิเตปฏิปตาอมาตังวิไคหลัตถามุทานิปุติงบุญจมานาอิธรรมปิสังเขระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยาตินดาคิโลปะตะวิงสิโตสิยาจะตุปิวาเตเบียสัมปะกัมปิโยตทุปมังสัพปริสังวาทามิโยวาริยสัจจานิอเวจปัสสติธรรมปิสังเขระตนังปานิตังเฮเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยอาริยสัจจานิวิภาวยันติกัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิญจาปิเตโหนติปุสัพพมัตตานเตปวังอัตถมาธิยันติอิธรรมปิสังเขระตนังปานิตังเฮเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุสหวัสทัสนาสัมปทายะตยสุธรรมาจหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจจิตัญจะสีลัพพตังวาปิยทัตติกินจีจตัวปาเยหิ
จะวิปมุตโตจะจาปิธานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปิสังเขระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกาเยนวาจายุตเจตสาวาพโพโสตัจจทิจตายะพปตาทิตปทัสสวุตตาอิธรรมปิสังเขระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุวันัปปะกุมเพยธาพุทธิตักเขคิมหานามาเสปัตมัสสมิงคิมเหตทุปมังธรรมวรังอาเทสยินิพพานาคามิงปรมังหิตายะอิธรรมปิพุทเถระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุวโรวารัญโยวาระโทวาราโรอนุตตโรธรรมวรังอาเทสยิอิธรรมปิพุทเถระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขีนังปุรานังนาวังนัตติสัมภวังวิรัตจิตายติเกปวัตสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณนิจันทานนิพพันติธีรายาทายัมปะติโปยธรรมปิสังเขระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยานิตาภูตานิสมาคาตานิปุมมานิวายานิอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูจิตังพุทธังนามัสสามะสุวัตติโหตุยานิตาภูตานิสมาคาตานิปุมมานิวายานิอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูจิตังธัมมังนามัสสามะสุวัตติโหตุยานิตาภูตานิสมาคาตานิปุมมานิวายานิบันตลิเกตทักตังเทวนุสปูจิตังสังฆังนามัสสามะสุวัตติโหตุต่อไปอิติปิโสอิติปิโสถอยหลังอิติปิโสแปดทิศยานเกราะเพชรนะอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติติวาคภะโทพุทนังสานุตมวาเททาสัตติราสามธรรมสาริปุโรตานุตอะทูวิกโลโตคสุโนปันสัมนะระจะชาวิตโทพุทธสัมมาสัมหังระอะวากภะโสปิติอิราชาคาตาราสาติหังจะโตโรทินังปิสัมระโลปุสาพุทธโสมานาการิธาโทอาสัมสัมวิสาเทภะข้าพุทธปันทูธรรมวะคะวาโทโนอะมะมะวาอาวิสุนุสานุติสวากโมโกนาตับคาสัญเยเอยิโพโตทิถิโกวินพาธิปะปัญญูคะโกสีจัดหีวะอาโกตังติตากาโอเวธรรมริปาธิสุโตปัสสาติวะปันกะโนสังภะโคขาวะต่อไปธรรมจักรกับปัตตนสุขถอยหลังนะตีสีหัวมังนาวะตะเวโยทันโกนยาอันสยัดทันโกนโตมายัดอาทางหิติหิติโยทันโกนโพตาวะสิยาอันโยทันโกนโพตาวะสิยาอันสิเนทาอุนังทาวาคาปะโคทะอะวังพานุวาเทนังวาเทวเมกัมติอาสิโหราตุปาเกโลโซภาโอโรลาโอจาโนมาปะอัปทีเวปะสัมปีกัมปะสัมปีกัมสังตุทากโลสีหัตสัสทะจยันอะจีกัดผู้ปับโทสัตกาโลมาพรหมวายานาเตหุมุนาเตนาเนกนาเตหะติหิติมินกัตโลวาจินาเกวานามุพรหมวานาเรมาวานะเวเทวานะเนมะพรหมวานาเนมัสสะยังติวัตติปับตังติวัตปะกังจักมาธรรมรังตานุตอเยตากามิเนตปาสียังตินาราภาตาวะกะพะตัมเอ
สุงเวสานุมัตตสัตวาเทกาธนิกาตาวาสุตังสัตนังวาเทนังสีทัตสุสุงเวสานุมัตสันวาเทสีทัตสุตาวาสุตังสัตนังวาเทนังสาทัตสุสุงเวสานุมัตสันวาเทสาทัตสุตาวาสุตังสัตนังวาเทนังปาตัปอะสุงเวสานุมัตสันวาเทปาตปาตาวาสุตังสัตนังวาเทนังหาวิอะสุงเวสานุสันวาเทหาวิอาตาวาสุตังสัตนังวาเทนังลาภะเวสุงเวสานุสัตวาเทลาภเวตาวาสุตังสัตนังวาเทนังกาหกินปัสสุสุงเวสานุมัสสัตวาเทกาหกินปัสสุตาวาสุตังสัตนังวาเทนังภาสุนะมาปะอัปสุงเวสานุมัสสัตวาเทปาสุนะมาปัปตาวาสุตังสัตนังวาเทนังภาสุตาริปะสุงเวสานุสัตวาเทปาสุตาริปาตาวาสุตังสัตนังวาเทนังราซาพัตอาสุงเวสานุสัตวาเทราซาพัตอาตาวาสุตังสัตนังวาเทนังพานามาปะอัปสุงเวสานุสัตวาเทพานามาปตาวาสุตังสัตนังวาเทนังพาตาริปาสุงเวสานุวาเทพาตาริปาตาวาสุตังสัตนังวาเทนังมาพรหามะสุงเวสานุสัตวาเทมาพรหามะตาวาสุตังสัตนังวาเทนังตาหิโรปมาพรหมสุงเวสานุสัตวาเทตาหิโรปมาพรหมตาวาสุตังสัตนังวาเทนังชาสัตริปมาพรหมสุงเวสานุสัตวาเทชาสัตริปมาพรหมตาวาสุตังสัตนังวาเทนังตีวัตสวาตมินิมปะสุงเวสานุสัตวาเทติวัตสวาตามนิปาตาวาสุตังสัตนังวาเทนังตีรานมานิมสุงเวสานุสัตวาเทติรานามานิมตาวาสุตังสัตนังวาเทนังตาสิตุสุงเวสานุสัตวาเทตาสิตุตาวาสุตังสัตนังวาเทนังมายาสุงเวสานุสัตวาเทมายาตาวาสุตังสัตนังวาเทนังสาติงวตาสุงเวสานุสัตวาเทสาติงวาตาตาวาสุตังสัตนังวาเทนังกาจิราหามาตุมจาสุงเวสานุสัตวาเทกาจิราหามาตุมจาตาวาสุตังสัตนังวาเทนังมาภูมิติมินกัตโลวาจินาเกวานามุพรหมวานาเรมาวานะเวเทวานะเนมาพรหมวานาเนมาสหะยังติวัตติปัปตังติวัตปะกังจักมาตัมรังตานุตอาเยตากามิเนตปาสิยังสีนาราภาตาวะกะพะตัมสุงเวสานุสันวาเทมาพุ่มเกจักมาตัมตาวะกะพะจะเตติวัตปาติมันทำดารณีทั้งบันสับมังทำยาตามุสาจีกินยังติปาทุกุ้งจักมาทำลังมะตวีช่างราวิสยัตทันโกนโตมายัตอาเนมายาปันมิงนัตระกะยาไวนาปาจามินมันอีทุงนันปิอาตังสิพาโตวะกะพักขุบิกยากิวักจะปันนามาตัดวากะพะจะโวมาตาอิติโวปานะปุณิตาตินัตติชามาติมัญญาติมุปิเมปากวาติปาทุนังสาทัตเมนาปาจันนัญญาสิงยาจันปัตโตพุทธัมปิอาทิงโพสัมมาสัมรังตานุตอายาสานุเทสยชาปยานิมะพรหมนามัสสะเกมาพรหมสะเกรามาสะเกโลเกวะเทสเวกาภิขังทาสีหัวทางสุดวิสุนังสาทัตนยาตังภูทายรังกาสาตวาทตังวริปติวันเอสุเจสัจจยาสุตุจาสุเมเวกาภิกเมโคจะโตยะสิงยาจันปัตโตพุทธัมปิอาทิงโบสัมมาสัมรังตานุตายาสานุมาวาเทสยชาปยานิมะพรหมนามัสสัตเกมาพรหมสะเกรามาสะเกโลเกวะเทสเวกาภิขังวาตาวาเนสีหัวทางสุพิสุนานังสาทัตนยาตังภูทายรังกาสาตวาทตังวริปติวันเอสุเจสัจจาสุตุจาสุเมเวกาภิกเมจาวันกีวยาทิปาทุโกโลอาทิปาทุชาวิทิปาทุยาปันทิปาทุนังยาทิปาทุกุงจักสุเมธรรมสุเตสุรุณาเปปุเวกาภิกเมติตันวิภาจังสัจจาธาติปันเนมิฆาตโรนิกทุกทางนิปะโคตังทิปาทุโกโลอาทิปาทุยาวิทิปาทุยาปันทิปาทุนังยาทิปาทุกุงจักสุเมธรรม
สุเตสุนุนาเพปุเปกภิกเมติพันตับเปพาจังสัจจิราธาติปันนิมิกาตโรนิทุกทังนิปะโคตังทิปาทุโกโลอาทิปาทุยาวิทิปาทุยาปันปาตุนังยาทิปาทุกุงจักสุเมธรรมสุเตสุนุนาเพปุเปกภิกเมติจันสัจจิราธาติปันนิมิกาตโรนิทุกทังอีทิปาทุโกโลอาทิปาทุยาวิทิปาทุยาปันปาตุนังยาทิปาทุกุงจักสุเมธรรมสุเตสุนุนาเพปุเปกภิกเมติตันกาจิสัจจังสัจจราโทโรนิกทุกตังนิปะโคตังทิปาทุโกโลอาทิปาทุยาวิทิปาทุยาปันปาตุนังยาทิปาทุกุงจักสุเมธรรมสุเตสุนุนาเพปุเปกภิกเมติปันตับกาจิสัจจังสัจจราโทโรนิกทุกตังนิปะโคตังทิปาทุโกโลอาทิปาทุยาวิทิปาทุยาปันปาตุนังยาติปาตุกุงจักสุเมตัมสุเตสุนุนาเปปุเปกับภิกเมติจันสัจจราโทโรนิกทุกทางอิทิปาตุโกโลอาทิปาตุจาวิทิปาตุยาปันปาตุนังยาติปาตุกุงจักสุเมตัมสุเตสุนุนาเปปุเปกับภิกเมตีนันหิปาจังสัจจราโยทุจักทุกทางนิปาโคตังทิปาตุโกโลอาทิปาตุจาวิทิปาตุยาปันปาตุนังยาติปาตุกุงจักสุเมตัมสุเตสุนุนาเปปุเปกับภิกเมติปันตับมหาปะจังสัจจราโยทุสักทุกทางนิปะโคตังทิปาตุโกโลอาตปาตุจาวิทิปาตุยาปันปาตุนังยาทิปาตุกุงจักสุเมตัมสุเตสุนุนาเปปุเปกับภิกเมติจันสัจจราโยทุสักทุกทางอิทิปาตุโกโลอาทิปาตุจาวิทิปาตุยาปันปาตุนังยาทิปาตุกุงจักสุเมตัมสุเตสุนุนาเปปุเปกับภิกเมติตัญญานิปาจังสัจจราขังทุกทางนิปะโคตังทิปาตุโกโลอาทิปาตุจาวิทิปาตุยาปันปาตุนังยาทิปาตุกุงจักสุเมตัมสุเตสุนุนาเปปุเปกับภิกเมติยันใหญ่ดินป่าจังสัจจราขังทุกตังนิปะโคตังทิปาตุโกโลอาทิปาตุจาวิทิปาตุยาปันทิปาตุนังยาทิปาตุกุงจักสุเมตัมสุเตสุนุนาเปปุเปกับภิกเมติจันสัจจราขังทุกทางอิทิมาสมาสัมติสมาสัมโมยาวามาสัมโพชีอามาสัมโตมันกัมมาสามจาวามาสัมโพกับสัมมาสัมทิฏฐิมาสัมทังทิยาไสโกมักโกขีทังอัจโยริยเมยาจังสัจจราธาติปานิมีคาโตรนิกทุกเวภิกนาปะโขทางอิโยลานาอาติมุตโคสันนิติปะโคจาโตโรนิคาราวิทเสอายาหาตันวเยสาตัจโยจังสัจจราโทโรนิกทุกเวภิกนาปะโขทางอิหาตันวะวิหาตันวะพหาตันวะกาตังทิยาไสนีทินาภิราตัตระตัตตาข้าสกราทินันกาวิปโนโปหาตันยังยาจังสัจจระโยทุกสักทุกเวกวิกนาปะโขตังอีขาทุกตากันนักตาปาจุปันนาเตกิสังขังทุกปีตามตีปาลานาชัมปิดยังโคทุกโคโยวิมีเยปีโคทุกโคโยปาสามีเยแบบขาทุกปีสายยาปาสุนัตมาโตกาทุกวาเทปิโสขังทุกปีนำระมาขาทุกปีราชาขาทุกปิติชาจังเสดขังทุกเวกวิกนาปะโขทางอีตีตวัดสังยนาภานิยาธาโพสัมยาปินายมาสบุนีรากานายานิรากาคูจักธาพุทธัมพิอานาเตกถาตาธาปฏิปามาจิมัตเวกวิกษาโขยังอาทิมาสมาสัมติสมาสัมโมยาวามาสัมโมจีอามาสัมโตมันกัมมาสัมจาวามาสัมโปกับสัมมาสัมทิฏฐิมาสัมทังทิยาไสโคมักโกขีทังอัจโยริยเมยาติตวัดสังยนาภานิยาธาโพสัมยาบินายมาสบุนีรกันายานิรกากุจักตาพุทธัมพิอาเตกถาตาธาปฏิปามาจิมัตเวกภิกษาจมาตกะติตวัดสังยนาภานิยาธาโพสัมยาบินายมาสบุนีรกันายานิรกากุจักตาพุทธัมพิอาเตกถาตาธาปฏิปามาจิมัตมะขัมปนุอาติอันโพเวกวิกเตเตตอยสันทนาโยรินาโกทุกโกโยโรธามลักกิตัดยังใจโยโตหิสันทนาโยรินาโกนิทุตโปโมคัมโนหิโคโยนุกาลิกันสุมกาสเวกายังใจโยพาตบิเสนะนาเตชิบับตานเวกวิกเมเวทะสิเตมนาคูภิกเยกิวักจะปันวากวโครตัดเจตากมิเนตปาสิติราวิยังสีนราภาวากพะยังมาสกังเอตังสุเมวัมเอนะธรรมจักรกับปวัตนสูตรถอยหลังจบแล้วเนาะต่อไปเป็นไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์นะนะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสีนังตันหังกาโรมหาวีโรเมทังกาโรมหายาโซสารนังกาโรโลกหิโตทีปังกาโรชุตินทโรโค
โกนทันโยจนาปาโมโขมังคาโลปุริสาสโปสุมาโนสุมาโนทีโรเรวาโตรติวัตโนโสพิโตกุณาสัมปันโนอาโนมาตัสสีชุตโมปะตุโมโลกปัจโจโตนาราโทวาราสาราธีปทุตโรสัตตสารโรสุเมโทอปาติปุคโลสุชาโตสภาโลกโกปิยตัสสีนราสโปอัตตัสสีการุณิโกธรรมาตัสสีตโมโนโทสิทธัตโทอสโมโลเกติโสจวัตตังวโรปุตโสจวัตโตปุตโตวิปัสสีจานุปโมสิกขีสัพพโตสัตตาเวสปูสุขทายโกกาคูสันโธสัตตวาโหโกนาคมโนรนันโฉกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสกยปุงขโวเตสาหังสีราสาปาเทวันทามิปริสุตตเมวาจสามานาสาเจววันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนธาเนขามเนจาปิสัพพทาตันหังกะระเมทังกะระสรนังกะระทีปังกะระโกนทัญญะมังคลาสุมานาเรวตาโสพิตาโนมาตัสสีปทุมนาราธาปาทุตระสุเมทัสุชาตาปิยาตัสสีอัตตตัสสีธรรมตัสสีสิทธาติสาปุตสาวิปัสสีสิกีเวสบูกากูสันทาโกนากมนกัสสปะโกตเมนามามิหังโอมปฐวีคงคาบุมมะเทวานามามิหังนามปะทะขออนุภาพพุทธคุณของพุทธเจ้ายิ่งไปปรงและคุณของแม่พระธรณีจงมารวมกันเป็นตบะเป็นพละปัจจัยข้าพเจ้ามีพละกำลังเป็นปกติดังเดิมให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะอันเป็นมงคลในการทุกเมื่อเถิดนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโนภรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาขีธานังวารังคันทังสีวาลินจามหาเทรังกัจจยนันจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาตโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาบาลปตาปัจเจกานันจะยังบาลังอรันตานันจะเตเจนรักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอาทิฏฐามิธัมมังอาทิฏฐามิสังฆังอาทิฏฐามิโสลาสัมมังคาลันเจวานวะโลกุตระธรรมาจัตตารโรจมหาที่ปาปัญจพุทธามหามุนีเตปิตกาธรรมกันธาจกามาวจราเทวาปัญจตัสสะภเวสัจจังทัสสมังสีละเมวจาเตระสัจตุตังคานิปาติหารจะทวาสะเอกเมรุสุราธาเวจันโดสุริโยตถาสัตตาสัมโพชังคาเจวะจุตตะจักวัตติจเอการสวิษณุราชาสัพเพเทวามังปาลยันสัพพทาเอเตนะมังคลาเตเจนะสัพพโสทิภวันตุเมอัตถิอุนิสาวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตยตัตถายตังตวังคานาหิเทวเตปาริวัตเจราจทันเดอมนุเสปาวเกพยัคเกนาเควิเสภูเตอากาลมารเนรวาสัพพสมามารณามุตโตปิตวาการมาริตังตัดเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสดาสุตตสีลังสมาทายะธรรมังสุจาริตังจเรตัดเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสดาลิขิตังจินติตังปูชังธารนังวาจนังกรุงปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาอุปัสเมตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะริลาหุปสมนังธรรมเตเชนะสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาอุปัสเมตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเจนะสุตินานะสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวูปัสสเมตุเตอิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในวันนี้ขอยกถวายพระพุทธเจ้า28 พระองค์เป็นพุทธบูชา
สำหรับทุกท่านทุกคนที่เข้ามาฟังก็ขออาราธนาบารมีรวมของสมเด็จองค์ประถมบารมีรวมของพุทธเจ้าทุกๆพระองค์บารมีรวมของพุทธเจ้า28 พระองค์บารมีรวมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันบารมีรวมของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายบารมีรวมของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายบารมีรวมของพระอรหันต์สาวกของพุทธเจ้าทั้งหลายบารมีรวมของหลวงปู่ดูพระมปัญโยวัดสแกอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจงมารวมกันเป็นตบะเป็นพลปัจจัยอำนวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญปราศจากอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยประการทั้งปวงอิจิตังปฏิตังตุยหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังคปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาทุกสิ่งทุกประการที่ท่านปรารถนาแล้วต้องการแล้วขอให้สำเร็จโดยพลันขอให้ความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มบริบูรณ์เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ15 ค่ำเหมือนแก้วมณีโชติรสฉะนั้นเอาไว้พบกันใหม่เจริญพรวันทามิพันเตสัพพังอปาราทังขมาทเมพันเตมะยากตังปุญญังสามินานุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ